อุปกรณ์ในวิดีโอนี้นะคะ KJ จะใช้เป็นไหมอะคริลิกนะคะตัวนี้จะคล้ายๆกับคอตตอนนม8พายนะคะแต่ว่าตัวคอตตอนนม8พายเขาจะมีความนิ่มกว่านะคะขนาดก็จะใหญ่กว่าคอตตอนนม8พายไม่เยอะนะคะก็ไม่ได้แตกต่างกันเยอะมากนะคะนี่ขนาดของเขานะคะก็จะอยู่ที่ประมาณ4มิลลิเมตรนะคะประมาณนี้เดี๋ยว KJ จะทิ้งช่องทางการสั่งซื้อตัวใหม่ตัวนี้ไว้ให้นะคะเผื่อเพื่อนๆสนใจนะคะเขาก็จะมีความแข็งแรงมากกว่านะคะตัวนี้ถักแล้วจะไม่เจ็บมือเหมือนเชือกฟอกนะคะแล้วก็ขนาดเส้นก็จะใหญ่กว่าด้วยก็ KJ จะใช้อยู่ที่ทั้งหมดนะคะไม่เกิน300กรัมนะคะยังไงก็เพื่อนๆสามารถไปเลือกดูกันได้นะคะทางร้านมีสีเยอะมากเลยนะคะก็เดี๋ยวยังไง KJ จะทิ้งช่องทางการสั่งซื้อไว้ให้นะคะจากนั้นนะคะ KJ ก็จะใช้เป็นเข็มเบอร์7/0นะคะแล้วก็จะมีเป็นตัวนี้จะเป็นซิปนะคะขนาด10ไซส์10นิ้วนะคะก็อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยนะคะก็แนะนำว่าเลือกสีให้มันเข้ากับตัวไหมจะดีกว่านะคะเพราะว่า KJ ลองหาร้านแถวบ้านนะคะไม่มีสีฟ้าก็เลยจะเลือกเป็นสีครีมแทนนะคะแล้วก็จะมีเป็นเข็มเก็บปลายไหมแล้วก็ Stitch Marker แล้วก็จะมีเป็นกรรไกรนะคะยังไงแล้วเดี๋ยวเราไปดูวิธีการถักกันเลยนะคะโอเคค่ะเราก็จะมาเริ่มต้นในส่วนของตัวกระเป๋ากันก่อนเลยนะคะก็เริ่มต้นให้เพื่อนๆพัน Slip Knotจากนั้นนะคะให้เพื่อนๆถักโซ่ขึ้นไปทั้งหมด47โซ่ค่ะค่ะนี่หลังจากที่เราถักครบ47หลักแล้วนะคะก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะก็ขนาดความยาวนะคะก็จะอยู่ที่ประมาณ26เซนติเมตรครึ่งนะคะเผื่อใครที่ถักใช้ไหมในการถักนะคะขนาดไซส์แตกต่างจากของ KJ ก็สามารถเอาไปปรับใช้ได้นะคะโอเคค่ะต่อไปนะคะเรามาเริ่มในแถวที่1กันเลยนะคะเราก็จะถัก x นะคะลงไปตรงโซ่ที่2นับจากเข็มนะคะอันนี้คือโซ่ที่1อันนี้คือโซ่ที่2นะคะเราก็จะถัก x ลงไปตรง x ตรงนี้นะคะจะเป็นหลักแรกของแถวที่1นะคะก็เพื่อนๆมือใหม่แนะนำให้ใช้ Stitch Marker นะคะมาร์กไว้นะคะเพราะว่าตรงนี้จะเป็นหลักแรกของแถวที่1นะคะหลังจากนั้นเราจะถัก x นะคะลงไปในทุกๆหลักเลยนะคะแบบนี้นะคะเราจะถักจนสุดแถวเลยนะคะนี่นะคะแถวที่1ถักเสร็จแล้วนะคะก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะในแถวที่1นะคะจะมีทั้งหมด46 x นะคะต่อไปนะคะเรามาเริ่มในแถวที่2กันเลยนะคะแถวที่2ไปจนถึงแถวที่9อะค่ะเราจะถักตัวแถวอะค่ะเพิ่มขนาดให้มันเป็นแบบนี้นะคะให้มันกว้างออกไปแบบนี้นะคะก็เริ่มต้นแถวที่2เราก็จะถักโซ่1พลิกชิ้นงานค่ะ หลังจากนั้นเราจะถัก 2x นะคะลงไปในหลักแรกแต่เราจะถักใน back loop นะคะก็คือกระเป๋าแพทเทิร์นกระเป๋านี้นะคะเราจะถัก back loop ทั้งหมดเลยนะคะก็เราจะถัก 2x นะคะลงไปในหลักแรกนี่นะคะให้เพื่อนๆสังเกตว่าปกติเราก็จะแทงลงตรงนี้ใช่ไหมคะแต่ให้เพื่อนๆนะคะพลิกลงมาแล้วก็นี่นะคะมันจะมี2เส้นแบบนี้เส้นบนกับเส้นล่างให้เพื่อนๆแทงเข็มลงเส้นล่างตรงนี้นะคะเราจะเรียกว่า back loop นะคะเราก็จะถัก x ลงไปตรงนี้นะคะจำนวน 2x นะคะแล้วก็มือใหม่แนะนำให้มาร์ก x แรกไว้นะคะเพราะว่า x แรกจะเป็นหลักแรกของแถวนะคะ
แบบนี้นะคะหลังจากนั้นเราจะถัก x นะคะลงไปในทุกๆหลักเลยนะคะไปจนถึงอ่าหลักเกือบสุดท้ายนะคะเพราะว่าเราจะเพิ่มจำนวนหลักนะคะตรงหัวแถวแล้วก็ท้ายแถวก็คือเราจะถัก 2x ตรงหลักแรกนะคะแล้วเราก็จะถัก 2x ลงในหลักเดียวกันในหลักสุดท้ายด้วยนะคะก็ถัก x นะคะใน back loop แบบนี้นะคะลงไปในทุกๆหลักเลยค่ะนี่นะคะอันนี้เราก็ถักมาจนถึงหลักสุดท้ายตรงนี้นะคะเราก็จะเอา stitch marker ออกแล้วเราก็จะถัก x นะคะลงไปใน2หลักในหลักสุดท้ายนะคะถัก 2x ลงไปในหลักสุดท้ายนะคะ1 2นี่นะคะแถวที่2เสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะโอเคค่ะต่อไปนะคะแถวที่3ถึงแถวที่9นะคะเราจะถักเหมือนกันนะคะก็คือเริ่มต้นเราจะถักโซ่1หลังจากนั้นเราจะพลิกชิ้นงานค่ะแล้วเราจะถัก 2x นะคะลงไปในหลักแรกโดยเราจะถักลงใน back loop แบบนี้นะคะใช้ stitch marker mark หลักแรกไว้นะคะหลังจากนั้นถักอีก1หลักนะคะ 1x นะคะลงไปในหลักเดิมเลยค่ะในหลักแรกตรงแถวที่3นะคะเราก็จะมี 2x นะคะจากนั้นเราก็จะถัก x นะคะลงไปในทุกๆหลักเลยนะคะโดยเราจะถักลงใน back loop แบบนี้นะคะค่ะนี้ KJ ก็ถักมาจนถึงหลักสุดท้ายนะคะในแถวที่3นะคะเราก็จะเอา stitch marker ออกแล้วเราก็จะถัก 2x นะคะลงไปในหลักสุดท้ายค่ะแบบนี้นะคะเพื่อเป็นการเพิ่มจำนวนหลักนะคะทำให้ตัวกระเป๋าอะค่ะขยายกว้างขึ้นนะคะนี่แถวที่3เสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะต่อไปในแถวที่4ถึงแถวที่9นะคะเราจะถักเหมือนแถวที่3เลยนะคะก็คือเราจะถักโซ่1พลิกชิ้นงานหลังจากนั้นเราจะถัก 2x นะคะลงไปในหลักแรกของหัวแถวหลังจากนั้นเราก็จะถัก x ลงไปในทุกๆหลักนะคะไปจนถึงหลักสุดท้ายของแถวพอเราถักมาจนถึงหลักสุดท้ายของแถวเราจะถัก 2x นะคะลงไปในหลักสุดท้ายก็คือหัวแถวกับท้ายแถวนะคะเราจะถัก 2x ลงไปในหลักเดียวกันเพื่อเป็นการขยายตัวกระเป๋าให้กว้างขึ้นนะคะก็เดี๋ยวเราจะถักให้ครบทั้งหมด9แถวนะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะคะค่ะนี่หลังจากที่ KJ ถักครบ9แถวแล้วนะคะก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะขนาดนะคะด้านฝั่งที่มันกว้างกว่านะคะก็จะอยู่ที่ประมาณ37เซนติเมตรครึ่งนะคะส่วนฝั่งที่สั้นก็จะอยู่ที่ประมาณ28เซนติเมตรนะคะส่วนขนาดความกว้างก็จะอยู่ที่ประมาณ6เซนติเมตร6เซนติเมตรครึ่งนะคะประมาณนี้นะคะก็ถ้าใครใช้ขนาดไหมหรือขนาดเข็มที่แตกต่างจากของ KJ ก็สามารถเอาไปปรับใช้เอาได้นะคะโอเคค่ะต่อไปนะคะในแถวที่10ขึ้นไปนะคะเราก็จะถักแบบไม่เพิ่มจำนวนหลักแล้วนะคะก็วิธีการถักก็เราจะถักโซ่1แล้วเราก็จะพลิกชิ้นงานค่ะหลังจากนั้นเราก็จะถัก x นะคะลงไปในทุกๆหลักเลยค่ะนี่นะคะพอเราถักมาจนถึงหลักสุดท้ายนะคะเราก็จะเอา stitch marker ออกแล้วก็ถัก 1x ลงไปในหลักสุดท้ายค่ะ
นี่นะคะแถวที่10เสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะต่อไปในแถวที่11ถึงแถวที่33นะคะเราจะถักเหมือนแถวที่10เลยนะคะก็คือเราจะถักโซ่1พลิกชิ้นงานหลังจากนั้นเราจะถัก X นะคะลงไปในทุกๆหลักเลยนะคะโดยการถักใน back loop นะคะก็เดี๋ยวเราจะถักให้ครบทั้งหมดไปจนถึง33แถวนะคะในแถวที่33แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีนึงนะคะค่ะอันนี้หลังจากที่ถักครบ33แถวแล้วนะคะก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะขนาดความสูงนะคะก็จะอยู่ที่ประมาณ38เซนติเมตรครึ่งนะคะประมาณนี้แล้วก็ส่วนความกว้างนะคะก็จะอยู่ที่ประมาณ21เซนติเมตรนะคะก็ถ้าใครอยากได้กว้างกว่านี้ก็สามารถเพิ่มจำนวนแถวไปได้นะคะแต่ถ้าเพื่อนๆเพิ่มจำนวนแถวอะค่ะขนาดของซิปที่เพื่อนๆจะใส่จะต้องเปลี่ยนด้วยนะคะเพราะว่าจำนวนแถวเนี่ยที่ KJ ถักเนี่ยมันจะพอดีกับตัวขนาดซิปนะคะก็ประมาณนี้เลยนะคะค่ะต่อไปนะคะเรามากันที่แถวที่34นะคะแถวที่34ขึ้นไปนะคะเราจะถักลดจำนวนหลักนะคะเพื่อให้ชิ้นงานนะคะมันลงมาแบบนี้นะคะเหมือนฝั่งนี้ก็คือเราจะเพิ่มจำนวนหลักก็คือจะให้มันสูงขึ้นไปแบบนี้ส่วนฝั่งนี้เราจะทำให้มันต่ำลงนะคะเราก็จะลดจำนวนหลักทั้งหัวแถวแล้วก็ท้ายแถวเลยนะคะก็เริ่มต้นนะคะเราก็จะถักโซ่1พลิกชิ้นงานค่ะหลังจากนั้นนะคะเราก็จะแทงเข็มลงไปในหลักแรกนะคะเกี่ยวไหมขึ้นมาจะมี2ห่วงบนเข็มแบบนี้นะคะหลังจากนั้นให้เพื่อนๆแทงเข็มลงไปในหลักที่2ค่ะเกี่ยวไหมขึ้นมาเราจะมี3ห่วงบนเข็มแบบนี้นะคะแล้วเราก็เกี่ยวไหมลอดผ่านห่วงทั้งหมดเลยค่ะอันนี้ก็จะเป็นแถวแรกจะเป็นหลักแรกนะคะของแถวที่34นะคะเราก็จะใช้ Stitch Marker นะคะมาร์กตรงนี้ไว้นะคะจากนั้นนะคะเราก็จะถัก X นะคะลงไปในทุกๆหลักเลยนะคะโดยการถัก back loop เหมือนเดิมเลยนะคะเราจะถักแบบนี้นะคะไปจนถึง2หลักสุดท้ายเลยค่ะค่ะพอเราถักมาจนถึง2หลักสุดท้ายนะคะเราก็จะอ่ถักลดจำนวนหลักนะคะก็คือเราจะแทงเข็มลงไปแบบนี้นะคะเกี่ยวไหมขึ้นมาหลังจากนั้นแทงเข็มลงไปในหลักสุดท้ายเกี่ยวไหมขึ้นมาหลังจากนั้นเกี่ยวไหมลอดผ่านห่วงทั้งหมดค่ะอันนี้ก็จะเป็นการลดจำนวนหลักนะคะก็คือเราจะรวม2หลักเป็นหลักเดียวกันนะคะก็อันนี้แถวที่34เสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะโอเคค่ะต่อไปนะคะในแถวที่35ถึงแถวที่41เราจะทำแบบเดียวกันนะคะก็คือทำกระบวนการเดียวกันนะคะก็เริ่มต้นนะคะเราก็จะถักโซ่1พลิกชิ้นงานค่ะหลังจากนั้นเราจะลดจำนวนหลักนะคะก็คือเราจะแทงเข็มลงไปในหลักแรกเกี่ยวไหมขึ้นมาจากนั้นแทงเข็มลงไปในหลักที่2เกี่ยวไหมขึ้นมาหลังจากนั้นเกี่ยวไหมลอดผ่าน3ห่วงแบบนี้นะคะอันนี้ก็จะเป็นหลักแรกของแถวที่35นะคะจากนั้นนะคะเราก็จะถัก X นะคะลงไปในทุกๆหลักเลยนะคะไปจนถึง2หลักสุดท้ายเลยค่ะค่ะพอเราถักมาจนถึง2หลักสุดท้ายนะคะเราก็จะถักลดจำนวนหลักนะคะก็คือเราจะแทงเข็มลงไป
ตรงหลักตรงนี้นะคะเกี่ยวไหมขึ้นมาหลังจากนั้นแทงเข็มลงไปในหลักสุดท้ายค่ะเกี่ยวไหมขึ้นมาเกี่ยวไหมลอดผ่านห่วงทั้งหมดแบบนี้นะคะนี่อันนี้ก็จะเป็นการลดจำนวนหลักนะคะในแถวที่36ถึงแถวที่41นะคะเราจะทำเหมือนแถวที่35เลยนะคะก็เริ่มต้นเราจะถักโซ่1พลิกชิ้นงานหลังจากนั้นเราจะถักลดจำนวนหลักนะคะใน2หลักแรกของหัวแถวนะคะก็คือรวมเป็นหลักเดียวกันหลังจากนั้นเราจะถัก x นะคะลงไปในทุกๆหลักไปจนถึง2หลักสุดท้ายพอเราถักมาจนถึง2หลักสุดท้ายเราก็จะถักรวบเป็นหลักเดียวกันนะคะก็เราจะถักแบบนี้นะคะไปจนถึงแถวที่41เลยแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีนึงนะคะค่ะนี่หลังจากที่เราถักนะคะจนครบทั้งหมด41แถวแล้วนะคะนี่ก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะเพื่อนๆจะสังเกตว่าตรงด้านข้าง2ฝั่งเนี่ยเขาก็จะมีความโค้งนิดหนึ่งนะคะเป็นส่วนเว้าส่วนโค้งนิดหนึ่งนะคะนี่ก็ขนาดนะคะก็จะอยู่ที่ความสูงนะคะก็จะอยู่ที่38เซนติเมตรครึ่งนะคะส่วนความกว้างก็จะอยู่ที่ประมาณ25เซนติเมตรนะคะนี่ประมาณนี้เลยนะคะต่อไปนะคะเรามาแถวที่42กันนะคะในแถวที่42เราก็จะถักปกตินะคะเราจะไม่ลดหรือว่าเพิ่มจำนวนหลักแล้วนะคะก็ถักโซ่1พลิกชิ้นงานค่ะหลังจากนั้นนะคะเราก็จะถัก x นะคะแบ็กลูปลงไปแบบนี้นะคะถักลงไปในทุกๆหลักเลยนะคะไปจนถึงอีกฝั่งหนึ่งเลยค่ะนี่นะคะแถวที่42ถักเสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะต่อไปแถวที่43นะคะเราจะถักเหมือนที่แถวที่42เลยค่ะก็คือถักโซ่1พลิกชิ้นงานหลังจากนั้นเราจะถัก x นะคะลงไปในทุกๆหลักเลยค่ะค่ะนี้เราก็ถักแถวที่43เสร็จแล้วนะคะหลังจากนั้นเราจะถัก x นะคะวนรอบชิ้นงานวนรอบแบบนี้เลยนะคะก็คือวิธีการถักนะคะเราก็จะให้เพื่อนๆนะคะมาร์กหลักสุดท้ายไว้ก่อนนะคะตรงนี้เพราะว่าเวลาเราเชื่อมต่อชิ้นงานนะคะมันจะง่ายนะคะเราก็จะถัก x นะคะลงไปแบบนี้แบบนี้นะคะก็คือเราจะถัก x นะคะวนรอบฝั่งนี้มาแล้วก็มาฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนี้นะคะแต่อีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือหลังจากที่เพื่อนๆถัก x นะคะจากฝั่งนี้นะคะมาจนถึงตรงนี้ในหลักแรกตรงนี้ให้เพื่อนๆใช้สติทมาร์กเกอร์มาร์กไว้นะคะแล้วก็ถักต่อไปมาจนถึงหลักสุดท้ายตรงนี้ก็ให้ใช้สติทมาร์กเกอร์มาร์กไว้เหมือนเดิมหลังจากนั้นก็ถักนี่นะคะมาจนถึงจุดที่เราเริ่มต้นเลยนะคะถามว่าทำไมจะต้องใช้สติทมาร์กเกอร์มาร์กไว้นะคะเพราะว่าเวลาเราจะถักชิ้นงานนะคะทั้งหมด2ชิ้นก็คือชิ้นนี้ก็คือเป็นชิ้นหลักของตัวกระเป๋านะคะแล้วก็อีกชิ้นหนึ่งจะเป็นชิ้นด้านบนที่เย็บติดกับซิปนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอามาเชื่อมต่อกันแล้วเวลาเชื่อมต่อกันเนี่ยตัวกระเป๋ามันจะได้เท่ากันนะคะก็เดี๋ยวเราจะไปถัก x นะคะวนรอบชิ้นงานนะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีนึงนะคะโอ
อเคค่ะ อันนี้หลังจากที่ถัก x วนรอบชิ้นงานแล้วนะคะ ก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆไม่แน่ใจนะคะว่าในแต่ละฝั่งอะค่ะจะมีทั้งหมดกี่ x นะคะ ก็เดี๋ยวเคเจจะมาอธิบายให้ฟังนะคะ ก็ฝั่งนี้นะคะของ KJ นะคะจำนวนหลักจะอยู่ที่ทั้งหมด46หลักนะคะฝั่งนี้ฝั่งด้านบนฝั่งนี้นะคะจะอยู่ที่ทั้งหมด42หลักนะคะส่วนฝั่งนี้เราก็จะเท่ากันกับฝั่งนี้นะคะก็คือทั้งหมด46หลักนะคะส่วนฝั่งนี้เราก็จะเท่ากับฝั่งนี้ก็คือ42นะคะก็นี่ก็เพื่อนๆก็ลองไปเปรียบเทียบกับของเพื่อนๆดูนะคะถ้าหลักจะเกินหรือขาด 1-2 หลักไม่เป็นไรเลยนะคะจากนั้นนะคะเราก็จะมาตัดไหมนะคะเพราะว่าเราจะจบในตัวของกระเป๋าเพียงแค่นี้นะคะจากนั้นเราจะใช้เข็มเก็บปลายไหมนะคะเพื่อเก็บชิ้นงานก็วิธีการเก็บชิ้นงานนะคะเราก็จะเอาสติ c มาร์เกอร์ตรงนี้ออกก่อนนะคะแล้วเราก็จะแทงลงตรงหลักที่2อันนี้หลักที่1อันนี้หลักที่2เราก็จะแทงแบบนี้นะคะตรงหลักที่2หลังจากนั้นก็แทงกลับมาตรงหลักสุดท้ายนี่อันนี้ก็จะมาเป็นหลักแรกนะคะก็ใช้ Stitch Marker มาร์กไว้เหมือนเดิมเลยจากนั้นก็เก็บปลายไหมนะคะนี่นะคะตัวกระเป๋านะคะถักเสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะนี่พอพับกลางแล้วเนี่ยมันก็จะออกมาประมาณนี้นะคะเนี่ยตอนที่ถักอะค่ะดูเหมือนมันจะขนาดไซส์เล็กใช่ไหมคะแต่เดี๋ยวพอเราประกอบทุกอย่างเข้าด้วยกันเนี่ยมันก็จะดูใหญ่ขึ้นนะคะแล้วก็อย่างตัวไหมตัวเนี้ยหลังจากที่ใช้ไปสักพักหนึ่งไม่ว่าไหมชนิดใดนะคะก็หลังจากที่ใช้ไปสักพักหนึ่งเนี่ยนะคะเราใส่ของหนักใส่โทรศัพท์อะไรเงี้ยตัวกระเป๋ามันจะขยายใหญ่ขึ้นอีกนะคะก็ถ้าใครที่ถักใหญ่จนเกินไปเนี่ยพอเวลาใช้ไปสักพักหนึ่งอะตัวกระเป๋ามันก็จะยิ่งใหญ่แล้วมันก็จะยานนะคะก็ตรงนี้นะคะไม่ต้องกังวลเลยนะคะถ้ามันจะดูเล็กนิดนึงนะคะก็เดี๋ยวเราไปดูในขั้นตอนต่อไปกันเลยนะคะโอเคค่ะต่อไปนะคะเราก็จะมาถักตัวด้านบนของกระเป๋ากันนะคะเดี๋ยวเคจีจะขึ้นภาพให้ดูนะคะก็เริ่มต้นนะคะเคเจจะอธิบายนิดนึงนะคะสำหรับคนที่ถักขนาดไซส์ใหญ่หรือเล็กกว่าของเคเจนะคะก็คือเคเจนะคะจะแบ่ง2ฝั่งแบบนี้ก่อนนะคะนี่ก็คือเป็นตัวของตัวกระเป๋านะคะก็คือจะแบ่ง2ฝั่งแบบนี้แล้วส่วนตรงนี้ก็คือจะเป็นตัวฐานของกระเป๋านะคะเพราะว่าหลังจากที่เราพับไปแล้วเนี่ยตรงนี้จะเป็นฐานของกระเป๋าก็เคเจจะเอาฝั่งนี้นะคะทั้งหมด18หลักตรงนี้นะคะแล้วมาบวกกับฝั่งนี้42หลักแล้วก็บวกฝั่งนี้อีก18หลักนะคะก็จะอยู่ที่ทั้งหมด78หลักนะคะอันนี้เราก็จะถักตัวด้านบนนะคะก็คือหลังจากที่เราพับกลางแล้วมันก็จะออกมาประมาณนี้นี่อันนี้ก็จะเป็นตัวฐานของกระเป๋านี่ก็คือหลังจากที่เราพับกลางแล้วเพื่อนๆไม่จำเป็นจะต้องถักขนาดไซส์ของ KJ นะคะก็ถักให้ดูประมาณว่าอันนี้ก็คือจะเป็นซิปด้านบนตรงนี้นะคะก็หลังจากที่พับครึ่งของตัวกระเป๋าแล้วก็ลองกะประมาณดูว่าอยากให้ด้านข้างเนี่ยมีความสูงเท่าไหร่อยากให้ตัวฐานเนี่ยมีความกว้างเท่าไหร่นะคะแล้วหลังจากนั้นก็มาบวกเอาด้านข้างสองฝั่งนี้นะคะมาบวกรวมกันแล้วก็บวกหลักด้านบนด้วยนะคะ
ก็ของ KJ บวกรวมแล้วนะคะจะอยู่ที่ทั้งหมด78หลักนะคะเราก็จะถักโซ่นะคะเริ่มต้นโดยการพัน slip knot หลังจากนั้นเราจะถักโซ่ทั้งหมด78โซ่นะคะนี่นะคะหลังจากที่ถักครบ78โซ่แล้วนะคะก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะต่อไปนะคะเราก็จะมาเริ่มในแถวที่1กันเลยนะคะก็เริ่มต้นให้เพื่อนๆถักโซ่1หลังจากนั้นเราจะถัก x นะคะลงไปในหลักแรกค่ะในโซ่ที่2นะคะก็มือใหม่แนะนำให้ใช้ Stitch Marker นะคะมาร์กหลักแรกไว้ทุกครั้งเลยนะคะจากนั้นนะคะเราก็จะถัก x นะคะลงไปในทุกๆหลักเลยค่ะนี่นะคะหลังจากที่ถักนะคะลงไปในทุกๆหลักนะคะครบ78หลักแล้วนะคะก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะต่อไปในแถวที่2ถึงแถวที่4เราจะถักเหมือนกันนะคะก็เริ่มต้นโดยการถักโซ่1พลิกชิ้นงานค่ะหลังจากนั้นเราจะถัก x นะคะลงไปใน back loop นะคะลงไปในทุกๆหลักเลยค่ะนี่นะคะเราจะถักแบบนี้นะคะทั้งหมดให้ครบทั้งหมด4แถวนะคะรวมแถวแรกด้วยนะคะก็เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะคะโอเคค่ะอันนี้เราก็ถักครบนะคะทั้งหมด4แถวแล้วนะคะก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะตัวที่มี Stitch Marker อยู่นะคะก็คือ KJ Mark ไว้นะคะสำหรับที่เราจะถักขึ้นมาประมาณนี้แล้วเราก็จะเว้น1แถวในแถวที่5นะคะเพราะว่าเราจะใส่ซิปนะคะแล้วก็ก่อนหน้านี้นะคะ KJ จะกะว่าจะใช้เป็นซิปตัวนี้นะคะขนาด10นิ้วแต่ทีนี้คิดว่ามันน่าจะสั้นไปนิดนึงนะคะก็เลยเปลี่ยนเป็นขนาดไซส์12นิ้วแทนนะคะก็ขนาดก็กำลังพอดีเลยนะคะก็วิธีการมาร์กนะคะก็เพื่อนๆให้เพื่อนๆใช้ถ้าใครชอบแคบนิดหนึ่งก็ให้ใช้ขนาดซิปที่เล็กกว่านะคะก็ลองเอาซิปขนาดซิปนะคะมาวางดูว่าจะได้ประมาณไหนอะไรยังไงนะคะส่วนของ KJ จะมาร์กอยู่ที่ทั้งหมด15หลักนะคะฝั่งนี้15แล้วก็ฝั่งนี้15หลักเหมือนกันเลยนะคะก็เดี๋ยวเราไปเริ่มในแถวที่5กันเลยนะคะก็เริ่มต้นนะคะเราก็จะถักโซ่1พลิกชิ้นงานหลังจากนั้นเราจะถัก x นะคะลงไปใน back loop นะคะจำนวนทั้งหมด15x นะคะหรือว่าถักไปจนถึงหลักที่มี Stitch Marker อยู่นะคะอันนี้เราก็ถักมาจนถึงหลักที่มี Stitch Marker อยู่นะคะเราก็จะเอา Stitch Marker ออกแล้วก็ถักอีก1x ลงไปแบบนี้นะคะหลังจากนั้นเราจะถักโซ่นะคะถามว่าจำนวนโซ่เราจะถักทั้งหมดเท่าไหร่นะคะก็ให้เพื่อนๆนะคะนับจำนวนหลักตรงนี้นะคะไปจนถึงนี่หลักก่อนที่มี Stitch Marker อยู่นะคะของ KJ เนี่ยนับแล้วนะคะจะอยู่ที่ทั้งหมด48หลักนะคะ KJ ก็จะถักโซ่ทั้งหมด48โซ่นะคะนี่นะคะหลังจากที่ถักครบ48โซ่แล้วนะคะก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะหลังจากนั้นเราจะเชื่อมต่อกับอีกฝั่งหนึ่งนะคะแต่ก่อนที่จะเชื่อมต่อนะคะให้เพื่อนๆเช็คอย่าให้ตัวโซ่เนี่ยนะคะมันพลิกนะคะก็เชื่อมต่อก็คือเราจะเอา Stitch Marker ออกตรงหลักตรงนี้นะคะหลังจากนั้นเราจะแทงเข็มลงไปนะคะโดยเราจะแทงใน back loop แบบนี้นะคะหลังจากนั้นเราก็จะถัก x ลงไปในทุกๆหลักเลยค่ะ
นี่นะคะแถวที่5เสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะต่อไปนะคะแถวที่6นะคะเราก็จะถักโซ่1พลิกชิ้นงานค่ะหลังจากนั้นเราจะถัก x นะคะลงไปในทุกๆหลักเลยนะคะโดยการถักลงในแบ็กลูปนะคะแบบนี้นี่นะคะพอเราถักมาจนถึงตรงโซ่ตรงนี้นะคะก็ให้เพื่อนๆนะคะถัก x นะคะลงไปในทุกๆหลักเหมือนกันเลยนะคะแต่เราจะถักลงไปตรงด้านหลังก็คือปกติเราก็จะแทงลงตรงด้านหน้าแบบนี้ใช่ไหมคะให้เพื่อนๆพลิกนะคะเราก็จะเห็นตรงหลักด้านหลังตรงนี้นะคะนี่เราก็จะเห็นตรงนี้นะคะมันอาจจะแทงยากนิดนึงนะคะตอนแรกๆแต่ว่าพอถักไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะง่ายขึ้นนะคะนี่แบบนี้นี่นะคะเราจะถักแบบนี้นะคะลงไปในทุกๆหลักเลยนะคะพอมาถึงตรงนี้เราก็จะถัก x ลงไปในทุกๆหลักนะคะโดยการถัก back loop นะคะก็เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีนึงนะคะหลังจากที่เราถักแถวที่6เสร็จแล้วนะคะนี่นะคะแถวที่6เสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะนี่ต่อไปแถวที่7ถึงแถวที่9นะคะเราก็จะถักเหมือนกันนะคะก็คือเราจะถักโซ่1พลิกชิ้นงานหลังจากนั้นเราจะถัก x นะคะลงไปใน back loop นะคะลงไปในทุกๆหลักนะคะเราจะถักแบบนี้นะคะให้ครบทั้งหมดนะคะไปจนถึงแถวที่9เลยนะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีนึงนะคะค่ะอันนี้หลังจากที่เราถักครบ9แถวแล้วนะคะก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะก็หลังจากที่เพื่อนๆถักครบ9แถวแล้วนะคะก็ให้เพื่อนๆถักโซ่1แล้วก็ตัดไหมได้เลยนะคะนี่ก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะขนาดความยาวก็จะอยู่ที่ประมาณ48เซนติเมตรนะคะส่วนความกว้างก็จะอยู่ที่ประมาณ8เซนติเมตรนะคะก็ถ้าเพื่อนๆอยากได้กว้างกว่านี้นะคะก็ให้เพิ่มจำนวนแถวได้นะคะโอเคต่อไปนะคะเราก็จะมาถักตัวสายสะพายของกระเป๋านะคะอันนี้ KJ ได้ถักไว้แล้วนะคะทั้งหมด2เส้นนะคะก็วิธีถักนะคะก็ให้เพื่อนๆนะคะถักโซ่ขึ้นไปทั้งหมด100โซ่หรือว่าตามความยาวของสายที่เพื่อนๆต้องการนะคะหลังจากนั้นเราก็จะถัก x นะคะลงไปตรงด้านหลังของโซ่อะค่ะก็คือเราจะถัก x นะคะลงไปในทุกๆหลักแบบนี้เลยนะคะนี่เราจะถักทั้งหมด2เส้นนะคะนี่ก็ให้เพื่อนๆถักให้ครบทั้งหมด2เส้นนะคะหลังจากนั้นอีกอย่างหนึ่งที่เราจะต้องเตรียมก่อนที่เราจะประกอบตัวกระเป๋านะคะก็คือเป็นตัวซิปตัวนี้นะคะก็เดี๋ยว KJ จะขึ้นภาพให้ดูนะคะก็คือ KJ จะใช้เป็นการใช้ดินสอนะคะเอามาจุดก่อนที่จะเย็บตัวไหมเข้าด้วยกันนะคะเพื่อที่จะให้ตัวไหมเนี่ยค่ะลายของเขาเนี่ยเท่ากันก็คือ KJ จะใช้ไม้บรรทัดนะคะแล้วก็มาวัด1เซนช่องละ1เซนติเมตรให้มันเท่ากันนะคะเราก็จะทำทั้ง2ฝั่งแบบนี้นะคะเราจะเตรียมให้หมดอันนี้แล้วก็อันนี้เราถักตัวกระเป๋าเสร็จแล้วใช่ไหมคะแล้วก็ตัวด้านบนเสร็จแล้วเราก็จะต้องถักสายทั้งหมด2เส้นนะคะแล้วก็จะเป็นตัวนี้นะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีนึงนะคะโอเคค่ะต่อไปนะคะเราก็จะมาเย็บในส่วนของซิปแล้วก็ชิ้นงานด้านบนของตัวกระเป๋านะคะก็เริ่มต้นให้เพื่อนๆนะคะเอาซิปไว้ด้านล่างชิ้นงานแบบนี้นะคะหลังจากนั้นก็ใช้เข็มเก็บปลายไหมแล้วก็ร้อยไหมเข้าในเข็มแบบนี้นะคะแล้วก็ให้เพื่อนๆเย็บติดเข้าด้วยกันแบบนี้นะคะKJจะไม่ทำให้ดูนะคะเพราะว่าคลิปวิดีโอมันจะค่อนข้างที่จะยาวนะคะก็ให้เพื่อนๆเย็บติดเข้าด้วยกัน2ฝั่ง
แบบนี้นะคะเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะคะหลังจากที่ KJ เย็บเสร็จหมดแล้วนะคะค่ะนี้หลังจากที่เราเย็บเสร็จแล้วนะคะก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะนี่แบบนี้นะคะหลังจากนั้นนะคะเราก็จะเอาชิ้นงานตัวนี้นะคะมาเชื่อมต่อกับตัวกระเป๋านะคะก็วิธีการเชื่อมต่อนะคะก็คือเราจะเชื่อมต่อจากฝั่งด้านในของตัวกระเป๋านะคะสมมุติว่าเพื่อนๆจะเอาด้านนี้เป็นด้านนอกของตัวกระเป๋าใช่ไหมคะก็ให้เพื่อนๆนะคะพับเอาฝั่งที่เป็นด้านนอกที่เพื่อนๆจะโชว์อะค่ะเอาไว้ด้านในแบบนี้แล้วก็เอาส่วนที่เพื่อนๆจะเอาไว้ด้านในอะค่ะเอาไว้ข้างนอกแบบนี้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเย็บเข้าด้วยกันแบบนี้นะคะก็วิธีการเย็บนะคะให้เพื่อนๆพลิกเอาด้านผิดออกแบบนี้นะคะหลังจากนั้นให้เพื่อนๆนะคะเย็บเริ่มจากฝั่งนี้ก็คือฝั่งที่นี่อันนี้ก็คือฝั่งด้านข้างนี่ก็คืออันนี้เราจะมี stitch marker อยู่ใช่ไหมคะก็ให้เพื่อนๆเอาหลักแรกนี่ถักเข้าด้วยกันแบบนี้มาฝั่งนี้ก็แบบนี้นะคะนี่แบบนี้โดยวิธีการถักนะคะ KJ จะใช้เป็นการเชื่อมต่อโดยการถัก X รอบชิ้นงานนะคะอันนี้ KJ จะไม่โชว์ให้ดูนะคะก็คือเป็นวิธีพื้นฐานง่ายๆเลยนะคะก็ให้เพื่อนๆพัน slip knot หลังจากนั้นก็แทงเข็มทะลุลงไปทั้งสองหลักแบบนี้แล้วก็เกี่ยวไหมลอดผ่านแล้วก็ถัก X นะคะลงไปในทุกๆหลักแบบนี้นะคะมาจนถึงฝั่งนี้พอเราถักมาจนถึงฝั่งนี้ใช่ไหมคะให้เพื่อนๆเชื่อมต่อแบบนี้แต่เดี๋ยวเราจะถักฝั่งนี้ให้เสร็จก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันในขั้นตอนถัดไปนะคะโอเคค่ะอันนี้เราก็เชื่อมต่อเสร็จ1ฝั่งแล้วนะคะนี่เพื่อนๆจะสังเกตว่าสำหรับนิดนึงนะคะทริคนิดนึงก็คือเพื่อนๆจะเชื่อมต่อฝั่งใดฝั่งหนึ่งก็ได้เหมือนกันเลยนะคะแต่ KJ เลือกที่จะเริ่มจากก็คือเอาฝั่งที่เป็นซิปอะค่ะไว้ฝั่งนี้แล้วฝั่งที่เป็นตัวกระเป๋าไว้ฝั่งนี้แล้วเราก็จะเริ่มแบบนี้นะคะพอเราพลิกออกมาด้านในมันจะดูสวยกว่านะคะแต่เพื่อนๆสามารถเริ่มจากฝั่งนี้ได้เหมือนกันเลยถ้าเพื่อนๆสะดวกนะคะแต่ส่วนตัวแนะนำว่าให้เริ่มจากฝั่งที่เป็นแบบนี้จะกระเป๋าออกมามันจะสวยกว่านะคะโอเคหลังจากนั้นนะคะหลังจากที่เราเชื่อมต่อได้1ฝั่งแล้วใช่ไหมคะนี่เพื่อนๆจะสังเกตว่ามันจะมี stitch marker ตรงนี้อยู่จำได้ไหมคะก่อนหน้านี้ KJ ได้บอกว่าให้เพื่อนๆนะคะมาร์กก็คือมาร์กจุดด้านข้างฝั่งนี้18หลักแล้วก็อีกฝั่งหนึ่ง18หลักใช่ไหมคะแล้วมันก็จะเหลือช่วงตรงกลางตรงนี้ก็คือจะเป็นช่วงฐานของกระเป๋าก็ให้เพื่อนๆเย็บเชื่อมต่อแบบนี้นะคะหลังจากนั้นก็ให้เพื่อนๆเชื่อมต่อตัวกระเป๋าเข้ามาแบบนี้เลยนี่หลังจากนั้นพอเราเชื่อมต่อตรงนี้เสร็จจุดสุดท้ายก็คือตรงก้นกระเป๋าตรงนี้ก็เพื่อนๆก็สามารถไปถักนี่นะคะเราก็ถักต่อได้เลยเชื่อมต่อตรงนี้เราก็ขึ้นมาเป็นตัวกระเป๋าแบบนี้นะคะนี่อันนี้ KJ จะให้ดูลายที่ KJ ได้เชื่อมต่อโดยการถัก X อย่างเดียวเลยนะคะนี่แบบนี้แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะคะหลังจากที่เชื่อมต่อรอบทั้งตัวกระเป๋าแล้วนะคะโอเคค่ะอันนี้หลังจากที่เราเชื่อมต่อนะคะรอบทั้งตัวกระเป๋าแล้วนะคะก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะหลังจากนั้นก็ให้เพื่อนๆตัดไหมได้เลยนะคะหลังจากที่ตัดไหมแล้วก็ผูกปมไหมหรือว่าเก็บปลายไหมให้เรียบร้อยเลยนะคะนี่หลังจากนั้นนะคะก็
เพื่อนๆสามารถไปเก็บปลายไหมให้เรียบร้อยได้เลยนะคะเดี๋ยว KJ จะไปเก็บปลายไหมทีหลังนะคะก็หลังจากนั้นให้เพื่อนๆนะคะกลับกระเป๋าออกมาได้เลยเอาด้านถูกออกมานะคะนี่นะคะหลังจากที่กลับออกมาแล้วเราก็จัดทรงเขานิดหนึ่งนะคะนี่ประมาณนี้นะคะหลังจากนั้นนะคะก็ให้เพื่อนๆนะคะเย็บตัวสายสะพายนี่นะคะเข้าด้วยกันโดยเพื่อนๆนะคะสามารถกะระยะเอานะคะว่าเพื่อนๆอยากได้สายแคบหรือว่ากว้างประมาณไหนนะคะของ KJ ก็จะอยู่สักประมาณนี้นี่นะคะเราก็จะเย็บสองฝั่งเข้าด้วยกันแบบนี้นะคะโดยใช้เข็มเก็บปลายไหมนะคะเย็บเขาเข้าด้วยกันทั้งสองด้านเลยนะคะด้านนี้ด้วยนะคะก็เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะคะค่ะอันนี้หลังจากที่เราเย็บทุกอย่างเสร็จแล้วนะคะก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะอันนี้ด้านใน KJ ใส่ของไว้ให้มันดูแน่นๆนิดหนึ่งนะคะนี่นะคะประมาณนี้อันนี้จะเป็นอีกสีหนึ่งนะคะอันนี้จะเป็นต้นแบบก่อนที่จะมาถ่ายวิดีโอจริงนะคะก็คือทุกครั้งที่จะถ่ายวิดีโอสอนทุกคนนะคะ KJ ก็จะทำเป็นตัวต้นแบบออกมาเห็นไหมคะเพื่อนๆจะสังเกตว่าตัวต้นแบบเนี่ยตัวซิปเขาจะสั้นนิดหนึ่งนะคะตัวซิปเขาจะKJ ใช้ตัวซิป10 นิ้วอันนี้ส่วนอันนี้ตัวซิปเขาก็จะยาวนิดหนึ่งออกไปด้านข้างนะคะอันนี้จะเป็นตัว12 นิ้วอันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบกันเลยนะคะนี่ประมาณนี้นะคะ